ต้อมสวัสดีครับอันนี้น้องอาตอมเล่นน้ำทะเลอยู่นะคะทุกคนไม่แรงนะอันนี้คือทรายแล้วนะคะทรายทะเลกว้างขึ้นชัดเลยอันนี้ให้ดูบรรยากาศนะคะทั้งนู้นมีร้านอาหารนะคะทุกคนนู่นนะคะบรรยากาศทรายค่ะนี่นะคะทรายหาดอยู่ตรงนี้นี่นะคะแล้วก็มีข้าวเย็นน้ำทะเลค่ะตอมเขาเล่นน้ำกันนะคะเราไม่ลงค่ะเราไปจับโทรศัพท์อะต้อมทำไรทำว่ายน้ำก็เหมือนประมาณไม่ได้เพราะฉันไม่อยากเดินนะตัวอะไรกันนี่อันนี้เด็กมา พระอาทิตย์กำลังตกนะคะเด็กตายต้อมหนาวหรือยังสวัสดีกล้องด้วยเอาฝึกว่ายน้ำเอาฝึกว่ายว่ายพ่อไปเอาว่ายไม่เห็นอะตอมเลยนะคะเพราะเราไม่เห็นใช้โทรศัพท์ถ่ายโอเคนะคะอาจจะสั้นๆเนาะหรือไม่ยาวเท่าไหร่วันนี้ขึ้นไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เนาะตอนหลายๆเดือนที่มาหนูขึ้นแรง